สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PNS จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติอิตาลีและเป็นสุดยอดกองกลางคนหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลซึ่งสุดยอดนักเตะคนนั้นคืออันเดียปิโลเกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ปีค.ศ. 1979 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ44 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผมจากนั้นนะครับอันเดียปิโลมีสัดส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่177เซนติเมตรซึ่งเขาเกิดที่ประเทศอิตาลีจากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของอันเดียปิโลกันดีกว่านะครับอันเดียปิโลเขารับหน้าที่เป็นตำแหน่งกองกลางซึ่งเขาสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งของกองกลางโดยอันเดียปิโลเขาจะเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวกลางสนามและกองกลางตัวรับเป็นหลักซึ่งอันเดียปิโลนะครับเป็นนักเตะที่มีความสามารถโดดเด่นในด้านวิสัยทัศน์ในการส่งบอลและความสามารถในการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นการส่งบอลในระยะใกล้หรือการวางบอลยาวและจ่ายบอลในพื้นที่อันตรายในระยะไกลอันเดียปิโลยังเป็นนักเตะที่มีความสามารถควบคุมเกมพื้นที่แดนกลางในสนามมีความเฉลียวฉลาดและความสามารถด้านทางเทคนิคการคอนโทรลบอลที่ยอดเยี่ยมซึ่งเขายังเป็นนักเตะที่มีการเล่นลูกนิ่งหรือการยิงในระยะไกลได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกับความสามารถในปฏิกิริยาและการคาดการณ์วิธีเล่นยังไงที่ทำให้เขาสามารถควบคุมพื้นที่ในตำแหน่งกองกลางได้และคาดการณ์การสกัดกั้นการส่งบอลแม้ว่าเขาจะขาดความเร็วหรือความสามารถในการแท็กเกิลสกัดบอลและความแข็งแกร่งก็ตามซึ่งอันเดียปิโลยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการสังหารจุดโทษและการยิงฟรีคิกจากนอกกรอบของสนามอีกด้วยโดยการเล่นลูกนิ่งของอันเดียปิโลในช่วงยุคของเขานะครับแทบจะเป็นอันดับต้นๆของวงการฟุตบอลในช่วงนั้นเลยซึ่งด้วยความสามารถที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับอันเดียปิโลเขาถูกเปรียบเทียบหรือถูกเลือกว่าเป็นอัจฉริยะกองกลางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของวงการฟุตบอลแต่ถึงแม้ว่านักเตะอย่างอันเดียปิโลจะเป็นอัจฉริยะกองกลางที่ยิ่งใหญ่และสุดยอดเพียงใดนะครับอันเดียปิโลในช่วงที่เขาขาแข้งอยู่นะครับอันเดียปิโลเขาเป็นกองกลางตัวกลางสนามที่ขาดความเร็วความแข็งแกร่งและสภาพร่างกายรวมถึงการขาดทักษะการเล่นป้องกันเกมลับและพละกำลังการวิ่งไล่บอลหรือความสามารถในการเข้าสกัดบอลจากพื้นที่อันตรายซึ่งด้วยการขาดคุณสมบัติเหล่านี้นะครับเป็นเหตุทำให้เป็นจุดเปลี่ยนในการเสียประตูอยู่บ่อยครั้งในช่วงอาชีพของเขาต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของอันเดียปิโลต่อนะครับอันเดียปิโลเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีค.ศ. 1995ในช่วงอายุวัย16 ปีโดยอันเดียปิโลเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรเบสเซียสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลีซึ่งอันเดียปิโลเขาเริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลด้วยฟอร์มที่โดดเด่นในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งกองกลางตัวลุกของสโมสรในช่วงนั้นโดยเขาใช้เวลาได้ไม่นานในการขึ้นสู่เป็นผู้เล่นตัวจริงชุดหลักของสโมสรเบสเซียและหลังจากนั้นเขาก็ได้เป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกคนสำคัญของสโมสรในช่วงเวลานั้นทันทีซึ่งผลงานเด่นๆของเขากับเบสเซียนะครับนั่นคือการพาสโมสรเบสเซียครอบครองแชมป์เซเรียบีแชมป์ลีกสูงสุดอันดับ2ของลีกอิตาลีได้1ฤดูกาลโดยอันเดียปิโลเขาได้ลงรับใช้เบสเซียชุดใหญ่ได้4ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง49นัดรวมทุกรายการซึ่งหลังจากนั้นในช่วงปีค.ศ. 1998อันเดียปิโลเขาได้ย้ายจากสโมสรเบสเซียเข้าสู่สโมสรอินเตอร์มิลานสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลีโดยในช่วงที่อันเดียปิโลลงรับใช้สโมสรอินเตอร์มิลานนะครับอันเดียปิโลเขาไม่สามารถเป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกของสโมสรอินเตอร์มิลานได้จนในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลเขาได้ย้ายจากอินเตอร์มิลานเข้าสู่สโมสรเรจิน่า
สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลีในฐานะผู้เล่นยืมตัวซึ่งเขาได้ลงรับใช้เลสจิน่าได้1ฤดูกาลและได้ย้ายกลับเข้าสู่สโมสรหลักหลังสิ้นสุดฤดูกาลโดยหลังจากนั้นนะครับอันเดียปิโลในบทบาทนักเตะของสโมสรอินเตอร์มิลานเขาก็แทบไม่มีบทบาทกับสโมสรเท่าไหร่จนในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังเขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้งโดยเขาได้ย้ายจากอินเตอร์มิลานเข้าสู่สโมสรเบสเซียสโมสรแรกเดิมของเขาในช่วงต้นอาชีพในฐานะผู้เล่นยืมตัวโดยในช่วงที่อันเดียปิโลลงรับใช้สโมสรเบสเซียนะครับการย้ายกลับมาสโมสรแรกเดิมครั้งนี้ของเขานะครับอันเดียปิโลเขาได้โดนปรับเปลี่ยนบทบาทจากผู้เล่นตำแหน่งกองกลางตัวลุกเป็นผู้เล่นกองกลางแนวลึกหรือตัวกลางสนามซึ่งหลังจากนั้นนะครับอันเดียปิโลเขาก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยมโดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรเบสเซียได้อีก1ฤดูกาลและได้กลับเข้าสู่สโมสรหลักหลังสิ้นสุดฤดูกาลและซึ่งหลังจากนั้นอันเดียปิโลเขาก็ได้คิดมองหาความท้าทายใหม่ๆและย้ายสโมสรไปในท้ายที่สุดโดยในช่วงปีค.ศ. 2001อันเดียปิโลเขาได้ย้ายจากสโมสรอินเตอร์มิลานเข้าสู่สโมสรเอซีมิลานสโมสรยักษ์ใหญ่คู่แข่งร่วมลีกของอินเตอร์มิลานโดยในช่วงแรกของอันเดียปิโลกับเอซีมิลานนะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มให้กับสโมสรได้ดีในระดับหนึ่งซึ่งในช่วงฤดูกาลที่2เขาก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นจนได้กลายเป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกคนสำคัญของสโมสรในช่วงเวลานั้นทันทีโดยในช่วงที่อันเดียปิโลเป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะเอซีมิลานในช่วงนั้นนะครับนั่นคืออันเดียปิโลเขาได้แสดงความสามารถศักยภาพในการผ่านบอลหรือเปิดบอลโดยการผ่านบอลหรือเปิดบอลของเขาแต่ละครั้งนะครับแทบจะสร้างโอกาสจังหวะจบสกอร์ให้เพื่อนร่วมทีมตลอดในช่วงที่อยู่ในสนามไม่หนำซ้ำนะครับการผ่านบอลแต่ละครั้งของเขายังสร้างความตื่นตาตื่นใจให้แฟนบอลของสโมสรในช่วงนั้นเลยและซึ่งหลังจากนั้นนะครับอันเดียปิโลเขาก็ได้พาสโมสรครอบครองแชมป์ได้อย่างมากมายและลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนานโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่อันเดียปิโลลงรับใช้สโมสรเอซีมิลานนะครับอันเดียปิโลพาสโมสรเอซีมิลานคว้าแชมป์อย่างกันโชเซเรียอาแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอิตาลีและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรปและยูฟ่าซูเปอร์คัพอย่างละ2ฤดูกาลซึ่งอันเดียปิโลเขายังพาสโมสรคว้าฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพและโคปาอิตาเลียอีกอย่างละ1รายการโดยเขาได้ลงรับใช้เอซีมิลานได้ถึง10ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง401นัดรวมทุกรายการซึ่งหลังจากที่อันเดียปิโลพาสโมสรเอซีมิลานครอบครองแชมป์ได้อย่างมากมายและลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานแล้วนะครับเขาก็ได้คิดมองหาความท้าทายอีกครั้งโดยในช่วงปีค.ศ. 2011อันเดียปิโลเขาได้ย้ายจากสโมสรเอซีมิลานเข้าสู่สโมสรยูเวนตุสสโมสรยักษ์ใหญ่คู่แข่งร่วมลีกของเอซีมิลานโดยในช่วงแรกของอันเดียปิโลกับยูเวนตุสนะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นจนได้กลายเป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกคนสำคัญของสโมสรและแฟนบอลในช่วงเวลานั้นทันทีไม่นำซ้ำนะครับอันเดียปิโลเขายังมีส่วนสำคัญในการพายูเวนตุสครอบครองความยิ่งใหญ่ด้วยการพาสโมสรคว้าแชมป์กันโชเซเรียอาแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอิตาลีมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกของเขาทันทีและซึ่งหลังจากนั้นนะครับอันเดียปิโลเขาก็ได้พาสโมสรครอบครองแชมป์ได้อย่างมากมายและลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนานโดยในช่วงที่อันเดียปิโลเป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำ
ในฐานะนักเตะยูเวนตุสในช่วงนั้นนะครับนั่นคือการพาสโมสรยูเวนตุสครอบครองแชมป์อย่างกันโชเซเรียอาแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอิตาลีได้ถึง4ฤดูกาลติดต่อกันไม่หนำซ้ำนะครับอันเดียวปิโลเขายังมีรายชื่อติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของลีกซีเรียอาได้ถึง4ฤดูกาลติดต่อกันในช่วงนั้นด้วยโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่อันเดียวปิโลลงรับใช้สโมสรยูเวนตุสนะครับอันเดียวปิโลพาสโมสรยูเวนตุสคว้าแชมป์อย่างกันโชซิเลียแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอิตาลีได้ถึง4ฤดูกาลและซุปเปอร์โคปาอิตาเลียและโคปาอิตาเลียแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอิตาลีอีกอย่างละ1รายการโดยเขาได้ลงรับใช้ยูเวนตุสได้ถึง4ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง164นัดรวมทุกรายการซึ่งหลังจากที่อันเดียวปิโลพาสโมสรยูเวนตุสครอบครองแชมป์ได้อย่างมากมายและลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานแล้วนะครับเขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้งโดยในช่วงปีคริสตศักราช2015อันเดียวปิโลเขาได้ย้ายจากสโมสรยูเวนตุสเข้าสู่สโมสรนิวยอร์กซิตี้สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศสหรัฐอเมริกาโดยในช่วงที่อันเดียวปิโลลงรับใช้สโมสรนิวยอร์กซิตี้นะครับเขาโชว์ฟอร์มกับสโมสรได้ดีในระดับหนึ่งแต่ในช่วงที่เขาลงรับใช้สโมสรอันเดียวปิโลเขาต่างโดนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องการป้องกันเกมลับในสนามอยู่บ่อยครั้งและในช่วงหลังนะครับเขาได้เกิดอาการบาดเจ็บที่รุนแรงบ่อยครั้งจนในท้ายที่สุดนะครับอันเดียวปิโลเขาก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงในช่วงฤดูกาลที่3ของเจ้าตัวกับนิวยอร์กซิตี้ในช่วงปีคริสตศักราช2017โดยเขาได้ลงรับใช้นิวยอร์กซิตี้ได้ถึง3ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง62นัดรวมทุกรายการซึ่งเขาลงรับใช้ในฐานะสโมสรรวมทุกสโมสรถึง756นัดรวมทุกรายการและลงรับใช้สโมสรได้ถึง24ฤดูกาลต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของอันเดียวปิโลต่อนะครับอันเดียวปิโลลงรับใช้ทีมชาติอิตาลีโดยอันเดียวปิโลเขาเปิดตัวในทีมชาติอิตาลีในปีคริสตศักราช2002ในช่วงอายุวัย23ปีซึ่งอันเดียวปิโลในนามทีมชาตินะครับอันเดียวปิโลเขาเป็นเหมือนผู้นำแดนกลางของทีมชาติอิตาลีในช่วงยุคนั้นซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นกับทีมชาติและเขายังได้สร้างผลงานส่วนตัวและสร้างชื่อเสียงของเขาได้อย่างมากมายโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่อันเดียวปิโลลงรับใช้ทีมชาติอิตาลีนะครับนั่นคือการพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์รายการฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพปีคริสตศักราช2006ซึ่งอันเดียวปิโลยังเป็นนักเตะที่ลงรับใช้ทีมชาติมากสุดเป็นอันดับ7ของทีมชาติโดยลงเล่นในนามทีมชาติมากถึง116นัดรวมทุกรายการของทีมชาติซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผมและหลังจากนั้นเขาได้ลงรับใช้ในนามทีมชาติได้ถึง14ฤดูกาลโดยเจ้าตัวได้ประกาศยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช2015และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของอันเดียปิโลสุดยอดตำนานที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติอิตาลีและเป็นสุดยอดกองกลางคนหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ